มาที่ไหนที่ไหนมาวินวินแล้วเริ่มมันยังไงเปิดเบาะที่หนูเปิดเบาะไงเปิดเบาะสิวินวินเขาเข้าลองเปิดเบาะหนูเปิดเบาะไงแล้วมันหมดละขึ้นจะได้ขึ้นค่อยๆขึ้น